คำถามครับถามพี่โก้เลยครับว่าเวลาว่างพี่พลอยทำอะไรออกกำลัง ผมมั่นใจ ออกกำลังกายท่องเที่ยวดูหนังและนอน แม่หนูเฮลตี้จะตาย คล้ายๆพี่โก้ เฮลตี้ขนาดนี้ผมตอบว่านอนครับ นอน ใช่ ใครนอนยกมือเยอะมากครับผมใครดูหนังยกมือใครท่องเที่ยวยกมือมีใครออกกำลังกายยกมือ คือออกกำลังกายกับท่องเที่ยวเนี่ยตัดออกไปก่อนเลย เฮ้ย แต่ว่าผมอะตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะดูหนังหรือจะนอนดี เพราะว่าเหมือนคือเขานอนดูหนังไงจำได้ว่าเคยถามเลยมีอะไรพี่บอกว่ามีวันหนึ่งที่ว่างๆเนี่ยขยับตัวไม่ถึงกี่เมตรนะ รู้ได้ไงว่านอนดูหนังอ่ะ เออ เก้า ขยับตัวน้อยกว่า 79 ขยับตัวน้อยกว่า79ใน1 วัน แสดงว่าวันนั้นเนี่ยพี่พิงพลอยกลายเป็นไอ้ตัวที่เกาะบนต้นไม้เนี่ย ตัวสล็อตเนี่ยแหละฮะลงมาเลือกกินข้าวแล้วก็เลยด้วยเนี่ยแหละ วันนั้นเราให้พี่เขาฟัง ว่า วันนั้นน่ะแบบว่าหนูอ่ะน่าเกลียดมากเลย เดินแค่จะไม่ถึง79อ่ะ อยู่ที่บ้าน อ๋อ คือไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเลย โทรคุยกันนะฮะ ป โทร ก คุย ติ กัน ไม่ อ๋อคุยไลน์กันอ๋อ ได้สมมติว่าอยากรู้ ถูกที่ขาลงที่ล่าง ครับตอบ แก้วลอยไหม นี่ถูกต้องคือน อนค่ะ โอเคทำไมพี่พลอยชอบนอนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เราเวลานอนน้อยค่ะ เราก็เลยต้องนอน นักแสดงมันโหดอย่างนั้นเลยเหรอคือมัน แอบห่วงเวลานอนนะคะ เหรอ ได้พักก็จะนอนมากกว่า เต็มเหนียวเลย ใช่ เอาพี่โก้เก่งมากเลยนะครับ และมาสุดท้ายนะครับ รัฐที่ไปเรียนต่างประเทศในช่วงมปลายนะฮะ ชื่อว่ารัฐอะไรครับนี่อันนี้ครับแมสซาชูเซตส์ ขออีกครั้ง ก็คล้ายๆแถวมอเกษตรเนี่ยนะฮะบ้านเราเนี่ยนะฮะถ้าเปรียบเทียบเห็นภาพกันแมสซาชูเซตส์นะครับอิลลินอยส์นิวยอร์กและแคลิฟอร์เนียครับพี่พลอยคิดไหมพี่โก้ อันนี้หนูไม่รู้นะ ไปรัฐไหน หนูตอบว่าแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียยกมือให้เอียหน่อยเงียบกิ๊บเลยครับแมสซาชูเซตส์เฮ้ยนี่รู้จริงอิลลินอยส์นิวยอร์กเงียบเลยครับ เดี๋ยวแมสซาชูเซตส์นะฮะเดี๋ยวงั้นก่อนเฉลยนะฮะขอแมสซาชูเซตส์ให้ผมที่ถูกต้องขอที่ให้เนี่ย และคำตอบที่ถูกต้องคือรัชโยธินรัชดาไอ้กันเป็นหาแน่นี่หาเลยเกี่ยวเลยรัชวิภายังมีอีก มีเหรอรัฐอ้าวถ้าเป็นอเมริการัฐอะไรดีครับ แมสซาชูเซตส์ครับ แมสซาชูเซตส์นะครับทำไมถึงเลือกไปเรียนที่นี่ ไม่ได้เลือกเลยครับ เอ้า เขาเลือกคือมันเหมือนให้โฮสต์แฟมิลี่เป็นคนเลือกเด็กนักเรียน ครับ แล้วก็คือคนจากที่ร้านนั้นเขาเลือกผม อ๋อเป็นไงฮะไปถึงนู่นเราแฮปปี้เหมือนกับที่เราวาดฝันเหมือนเรื่องดูหนังเลยฮะ ไม่เลยครับไปถึงวันแรกร้องไห้คิดถึงบ้าน โอ้ยมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่คิดถึงเพื่อนคิดถึงเลย ก็เลยร้องไห้เลย ใช่ โอ้ ดราม่า ดีถ้ารู้จักพิงพลอยก่อนพี่ก็โทรหากันแล้วนะ ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม ประมือหน่อยสรุปแล้วทั้งคู่ก็รู้ใจกันนะฮะก็เดาเหมือนเกือบใกล้เคียงถูกนะพี่โก้เนี่ยจะรู้ใจพี่พิงพลอยมากกว่า ผมได้ประมาณ6 คะแนน ทำไมได้เยอะจังอ่ะ รู้ใจเยอะกว่า รู้ใจเยอะกว่าอ๋อพี่พิงพลอยเนี่ย จริงๆเท่ากันได้เท่ากัน เท่ากันเหรอ เท่ากัน เท่ากันเท่ากันก็ได้ แต่เรามีผู้ที่ชนะเกมแฟนพันธ์แท้ของเรานะครับ อยู่1 คนนะครับ ได้คะแนนเต็มแน่นะฮะคะแนนเต็ม ของพี่โก้หรือว่าของหนู เต็มก็คือเราเอาทั้งคู่ทั้งพี่โก้แล้วก็พี่พลอยเลยฮะนี่ฮะมาแล้วเต็ม10เลยนะครับเต็ม10เลยนะครับทั้งพี่โก้และพี่พลอยฮะ แม่น้องพี่พลอยเลย แม่เหรอไปดูนะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่เป็นแฟนพันธ์แท้ระหว่างโกวสินทร์และพี่พลอย คุณกันติชาสมบูรณ์10 คะแนนต่อ
รู้อยู่แล้วหรือมีเดาหรือว่าสงสัยข้อไหนยังไงบ้างไหมครับ ลอกกันมา เราจริงๆของโก้ก็คือว่าเราเฟซกับโก้ส่วนของพิงพลอยอะค่ะอย่างข้อแรกอะคิดว่าเขาน่าจะอยากทำผมสีชมพูเพราะเขาชื่อพิงพลอยเขาน่าจะแบบมีความคิดว่า